ในคลิปนี้เราจะดำดิ่งสู่มรดกทางความคิดชิ้นสุดท้ายที่สตีเฟน ฮอว์กิงนักฟิสิกส์ผู้กล้าท้าทายขอบเขตทางปัญญาได้ทิ้งไว้เป็นปริศนาสำคัญแก่โลกนั่นคือทฤษฎีที่อาจจะเปลี่ยนแปลงความเข้าใจพื้นฐานของเราต่อความเป็นจริงทั้งหมดแนวคิดที่ว่าจักรวาล3มิติที่เรามองเห็นสัมผัสและใช้ชีวิตอยู่อาจไม่ใช่ความจริงสูงสุดแต่เป็นเพียงภาพโฮโลแกรมอันซับซ้อนที่ถูกฉายออกมาจากขอบเขต2มิติอันไกลโพ้นหากทฤษฎีนี้เป็นจริงมันหมายความว่าทุกสรรพสิ่งตั้งแต่เหตุการณ์ในประวัติศาสตร์ความทรงจำส่วนตัวไปจนถึงการดำรงอยู่ของทุกคนอาจไม่ได้สูญสลายไปตามกาลเวลาแต่ถูกเข้ารหัสและบันทึกไว้บนพื้นผิวของจักรวาลอย่างถาวรดุจข้อมูลบนฟิล์มแห่งกาลอวกาศนี่คือหลักการโฮโลแกรมคำถามสุดท้ายอันยิ่งใหญ่ที่ท้าทายเราครับว่าแท้จริงแล้วโลกทั้งใบที่เรารู้จักนั้นอาจจะเป็นเพียงภาพฉายจากความเป็นจริงในมิติที่สูงกว่าการบริโภคอาหารทะเลอาจมีความเสี่ยงจากการปนเปื้อนของโลหะหนักเช่นปรอดสารหนูแคดเมียมและตะกั่วซึ่งส่งผลเสียต่อสมองได้เพื่อเป็นทางเลือกที่ปลอดภัย Quality Omega 3 Norway Daily คือผลิตภัณฑ์ที่ผ่านการคัดสรรและตรวจสอบความบริสุทธิ์ทำให้คุณได้รับโอเมก้า 3 เพื่อการดูแลสมองอย่างมั่นใจและปราศจากสารปนเปื้อนสนใจสั่งซื้อหรือดูข้อมูลเพิ่มเติมที่ quality.asia/abdul-mystery หรือคลิกลิงก์ใต้คลิปได้เลยครับเรื่องราวทั้งหมดนั้นเริ่มต้นขึ้นในปี 1998 เมื่อสตีเฟน ฮอว์กิงได้เชิญโทมัส เฮอร์ต็อกนักศึกษาปริญญาเอกหนุ่มชาวเบลเยียมโดยให้มาร่วมงานวิจัยชิ้นสำคัญด้วยเป้าหมายที่ทะเยอทะยานอย่างยิ่งว่าเราจะพัฒนาทฤษฎีควอนตัมใหม่ของบิ๊กแบงซึ่งหมายถึงการพยายามทำความเข้าใจจุดกำเนิดของเอกภพในระดับที่เล็กกว่าอะตอมการร่วมมือทางปัญญาระหว่างนักฟิสิกส์2วัยครั้งนี้ดำเนินไปยาวนานกว่า20ปีจนกระทั่งฮอว์กิงจากไปในปี 2018 โดยทฤษฎีดังกล่าวได้รับการบันทึกและถ่ายทอดผ่านหนังสือ On the Origin of Time ที่เฮอร์ต็อกเขียนขึ้นเพื่อสานต่อมรดกชิ้นสุดท้ายนี้ให้สมบูรณ์เฮอร์ต็อกเปรียบเทียบแนวทางของพวกเขาว่าเป็นเสมือนการปฏิวัติของดาร์วินในจักรวาลวิทยาเขาขยายความว่าดาร์วินไม่จำเป็นต้องเดินทางไปยังดาวเคราะห์นับล้านดวงเพื่อทำความเข้าใจทฤษฎีวิวัฒนาการแต่เขาสามารถศึกษารูปแบบของสิ่งมีชีวิตบนโลกเพื่ออนุมานถึงจุดกำเนิดได้ฉันใดพวกเขาก็เชื่อว่าเราสามารถมองดูโครงสร้างของจักรวาลรอบตัวเพื่อย้อนรอยไปสู่ต้นกำเนิดที่แท้จริงได้ฉะนั้นแนวคิดแกนหลักของพวกเขาคือจักรวาลไม่ได้ถูกออกแบบมาอย่างสมบูรณ์แบบตั้งแต่ต้นแต่กฎทางฟิสิกส์ได้วิวัฒนาการและถูกคัดเลือกโดยธรรมชาติไปพร้อมๆกับจักรวาลในยุคแรกเริ่มจิตวิญญาณแห่งการตั้งคำถามนี้สะท้อนผ่านคติประจำใจของฮอว์กิงที่ว่า to boldly go where Star Trek fear to tread หรือกล้าที่จะก้าวไปในที่ที่แม้แต่ Star Trek ยังไม่กล้าเหยียบย่างคติพจน์นี้ไม่ใช่เพียงคำกล่าวติดตลกแต่เป็นแรงผลักดันให้กล้าตั้งคำถามต่อรากฐานของฟิสิกส์ว่ากฎที่เรายึดถือเป็นสัจธรรมนั้นคงที่และเป็นนิรันดร์จริงหรือไม่ความกล้าหาญทางปัญญานี้คือสิ่งที่นำไปสู่การค้นพบรังสีฮอว์กิงซึ่งเสนอว่าหลุมดำสามารถแผ่รังสีและระเหยหายไปได้ตามหลักกลศาสตร์ควอนตัมแนวคิดนี้ได้ท้าทายความเชื่อเดิมที่ว่าไม่มีสิ่งใดสามารถหนีออกจากหลุมดำได้และนำไปสู่พาราดอกซ์ข้อมูลหลุมดำปริศนาที่ถกเถียงกันมากว่า40ปีว่าข้อมูลทางกายภาพของสิ่งที่ตกลงไปในหลุมดำจะสูญหายไปจากเอกภพตลอดกาลหรือไม่ซึ่งหากเป็นเช่นนั้นก็จะขัดแย้งโดยตรงกับกฎการอนุรักษ์ข้อมูลซึ่งเป็นเสาหลักของฟิสิกส์ควอนตัมปริศนานี้เองที่ผลักดันให้นักฟิสิกส์ต้องแสวงหาทฤษฎีที่ลึกซึ้งกว่าเดิมในการพยายามไขปริศนาเหล่านี้นักฟิสิกส์บางส่วนได้พัฒนาทฤษฎีซูเปอร์สตริงซึ่งเสนอภาพความเป็นจริงที่แตกต่างไปจากเดิมอย่างสิ้นเชิงโดยระบุว่าเอกภพอาจมีมิติซ่อนอยู่มากถึง10หรือ11มิติพิเศษเหล่านี้ถูกเชื่อว่าม้วนตัวอยู่ในขนาดที่เล็กจนเราไม่สามารถรับรู้ได้ในชีวิตประจำวันและในระดับที่เล็กที่สุดนี้อนุภาคมูลฐานไม่ใช่จุดแต่เป็นเส้นพลังงานที่สั่นสะเทือนในรูปแบบที่แตกต่างกันก่อเกิดเป็นสสารและพลังงานทั้งมวลแนวคิดอันน่าทึ่งนี้ได้จุดประกายให้เกิดหลักการโฮโลแกรมซึ่งระบุว่าข้อมูลทั้งหมดของเอกภพ3มิติที่เราอาศัยอยู่อาจถูกบรรจุและบันทึกไว้บนขอบเขต2มิติที่ห่างไกลได้
แนวคิดนี้ได้รับการยืนยันทางคณิตศาสตร์ครั้งสำคัญในปี 1997 เมื่อฮวนมัลดาเซนานักฟิสิกส์ทฤษฎีสตริงได้เสนอสมมติฐานที่เรียกว่า Anti-de Sitter Space Conformal Field Theory Correspondence ซึ่งเปรียบเสมือนพจนานุกรมที่สามารถแปลปรากฏการณ์ทางฟิสิกส์ระหว่างจักรวาล3มิติที่มีความโน้มถ่วงกับทฤษฎีควอนตัมบนพื้นผิว2มิติที่ไม่มีความโน้มถ่วงได้อย่างสมบูรณ์การค้นพบนี้ได้ยกระดับหลักการโฮโลแกรมจากแนวคิดเชิงปรัชญาให้กลายเป็นกรอบทฤษฎีที่สามารถคำนวณและทดสอบได้อย่างเป็นรูปธรรมลองจินตนาการอีกครั้งว่าทุกสิ่งที่เราเห็นและสัมผัสเป็นเพียงภาพ3มิติที่ฉายออกมาจากพื้นผิว2มิติที่ขอบของจักรวาลคล้ายกับภาพโฮโลแกรมบนบัตรเครดิตที่ดูมีมิติความลึกแต่ข้อมูลทั้งหมดถูกบันทึกไว้บนพื้นผิวที่แบนราบแต่ทฤษฎีนี้ไปไกลกว่านั้นโดยเสนอว่าภาพฉายนี้ไม่ใช่ภาพลวงตาแต่คือความเป็นจริงทั้งหมดที่เราได้สัมผัสแนวคิดนี้ต่อยอดมาจากผลงานของนักฟิสิกส์เจอราร์ด ที ฮูฟและเลโอนาร์ด ซัชคายในช่วงทศวรรษที่ 1990 พวกเขาค้นพบว่าข้อมูลทั้งหมดภายในพื้นที่3มิติเช่นภายในหลุมดำสามารถถูกบันทึกไว้บนพื้นผิว2มิติที่เรียกว่าขอบฟ้าเหตุการณ์หรือ Event Horizon ได้อย่างสมบูรณ์โดยไม่มีข้อมูลใดขาดหายในระดับที่ลึกซึ้งยิ่งขึ้นข้อมูลจักรวาลถูกเก็บในรูปของควอนตัมบิตซึ่งเป็นหน่วยข้อมูลพื้นฐานที่มีคุณสมบัติเหนือกว่าบิตในคอมพิวเตอร์ทั่วไปเพราะมันสามารถอยู่ในหลายสถานะได้พร้อมกันทำให้เก็บข้อมูลได้มหาศาลและยิ่งไปกว่านั้นควอนตัมบิตเหล่านี้ยังเชื่อมโยงถึงกันผ่านการพัวพันเชิงควอนตัมปรากฏการณ์อันน่าพิศวงที่สถานะของควอนตัมบิตหนึ่งส่งผลต่ออีกควอนตัมบิตได้ในทันทีแม้จะอยู่ห่างไกลกันคนละฝากของจักรวาลเครือข่ายข้อมูลที่เชื่อมโยงกันอย่างซับซ้อนนี้เองที่อาจถักทอจนกลายเป็นภาพ3มิติของเอกภพที่เรามองเห็นทฤษฎีการพองตัวของเอกภพหลังบิ๊กแบงที่อธิบายว่าจักรวาลขยายตัวจากจุดกำเนิดที่ร้อนและหนาแน่นอย่างยิ่งยวดด้วยความเร็วเหนือแสงได้นำไปสู่แนวคิดเรื่องมัลติเวิร์สหรือพหุภพที่เชื่อว่าการพองตัวนี้อาจเกิดขึ้นซ้ำแล้วซ้ำเล่าก่อกำเนิดเอกภพฟองสบู่ขึ้นนับไม่ถ้วนแต่ละแห่งอาจมีกฎฟิสิกส์พื้นฐานที่แตกต่างกันไปอย่างสิ้นเชิงอย่างไรก็ตามสตีเฟน ฮอว์กิงไม่เคยเห็นด้วยกับแนวคิดนี้เพราะหากมีพหุภพจำนวนนับไม่ถ้วนและแต่ละแห่งก็ตัดขาดจากกันโดยสิ้นเชิงเราก็ไม่มีทางที่จะสังเกตการหรือทดสอบการมีอยู่ของมันได้และสำหรับฮอว์กิงทฤษฎีที่ไม่สามารถพิสูจน์ได้ถือเป็นจุดอ่อนร้ายแรงและอยู่นอกขอบเขตของวิทยาศาสตร์เขาและเฮอร์ต็อกจึงเสนอทางเลือกใหม่ที่เรียบง่ายและสง่างามกว่านั่นคือแทนที่จะเป็นโครงสร้างมัลติเวิร์สที่ซับซ้อนไม่มีที่สิ้นสุดเอกภพทั้งหมดอาจมีจำนวนจำกัดและมีรากฐานมาจากข้อมูลชุดเดียวกันบนขอบเขต2มิติแนวคิดนี้ไม่เพียงแต่ลดความซับซ้อนของจักรวาลแต่ยังเปิดโอกาสให้เราสามารถสร้างแบบจำลองที่คาดการณ์และนำไปสู่การทดสอบได้ง่ายขึ้นสิ่งที่น่าทึ่งและเข้าใจยากที่สุดในทฤษฎีเอกภพโฮโลแกรมคือข้อเสนอที่ว่าเวลาที่เราคุ้นเคยและรับรู้ว่าเป็นมิติที่4ก็เป็นเพียงคุณสมบัติที่ถูกฉายออกมาจากพื้นผิว2มิตินี้เช่นกันโดยอาจกล่าวได้ว่าในสภาวะแรกเริ่มสุดขั้วณขอบเขตของจักรวาลเอกภพอาจมีลักษณะเป็นเพียงจอภาพ2มิติที่ปราศจากมิติแห่งการเวลาโดยสิ้นเชิงณจุดนั้นแนวคิดเรื่องก่อนและหลังอาจไม่มีความหมายใดๆจากนั้นมิติที่3ของพื้นที่และมิติของเวลาจึงค่อยๆถือกำเนิดขึ้นมาเป็นคุณสมบัติที่ปรากฏให้เราเห็นในภายหลังเฮอร์ต็อกอธิบายภาพนี้ว่าเมื่อเราย้อนวิวัฒนาการของเอกภพกลับไปจนถึงขอบเขตที่นั่นคือสภาวะไร้เวลาและเราจะพบประวัติศาสตร์ที่แท้จริงของจักรวาลนี่อาจเป็นจุดกำเนิดที่แท้จริงของเวลาและกฎทางฟิสิกส์ทั้งหมดไม่ใช่เพียงการระเบิดครั้งใหญ่แต่เป็นการเปลี่ยนผ่านสถานะจากความเป็น2มิติสู่ความเป็น3มิติที่เราคุ้นเคยแม้ว่าเราจะสามารถสังเกตการย้อนอดีตไปได้ไกลถึง 380,000 ปีหลังบิ๊กแบงผ่านรังสีไมโครเวฟพื้นหลังของจักรวาลแต่ช่วงเวลาก่อนหน้านั้นยังคงถูกบดบังด้วยความร้อนและความหนาแน่นของจักรวาลยุคทารกเฮอร์ต็อกและนักวิทยาศาสตร์จำนวนมากจึงฝากความหวังไว้ที่คลื่นความโน้มถ่วงปฐมภูมิซึ่งเปรียบเสมือนหลักฐานชิ้นสำคัญที่จะใช้ทดสอบทฤษฎีนี้ได้เนื่องจากคลื่นเหล่านี้คือระลอกคลื่นในกาลอวกาศที่เกิดขึ้นตั้งแต่เสี้ยววินาทีแรกหลังบิ๊กแบง
และสามารถเดินทางผ่านสสารได้โดยไม่ถูกรบกวนมันจึงอาจเก็บฟอสซิลหรือข้อมูลอันบริสุทธิ์จากยุคกำเนิดจักรวาลที่บ่งชี้ถึงโครงสร้างแบบโฮโลแกรมได้ปัจจุบันทฤษฎีนี้ยังคงเป็นหัวข้อถกเถียงที่เข้มข้นในวงการฟิสิกส์มันคือพรมแดนความรู้ที่นักวิทยาศาสตร์กำลังพยายามสำรวจการค้นหาหลักฐานยังคงดำเนินต่อไปและหากได้รับการยืนยันในอนาคตมันจะเป็นการปฏิวัติความเข้าใจที่เรามีต่อจักรวาลอย่างถึงรากถึงโคนไม่ต่างจากที่ทฤษฎีวิวัฒนาการของดาร์วินได้เปลี่ยนแปลงมุมมองของมนุษย์ต่อสิ่งมีชีวิตไปตลอดกาล